สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้นะครับผมเป็นไม้นะครับผมเป็นไม้ซึ่งมีรอยตะปูทีเนี้ยผมจะนำแผ่นไม้ตัวนี้ไปทำงานก็คือต้องเตรียมไม้ก่อนนะครับก็คือลักษณะก็คือต้องอุดรอยตะปูครับทีนี้ผมจะใช้เป็นลักษณะของกาวร้อนนะครับผมผสมกับขี้เลื่อยนะครับผมผสมกับขี้เลื่อยไอตัวผสมนั้นวัสดุมันจะเป็นอะไรก็ได้ครับที่เป็นขุยเป็นลักษณะเป็นฝุ่นนะครับเช่นผงซักฟอกยังมีบางคลิปก็คือนำผงมาม่านะครับถ้ามาตำก็คือลักษณะเป็นตัวผสมที่ละเอียดดีพอกับขี้เลื่อยได้เลยครับในคลิปนี้ผมคือต้องใช้งานจริงก็คือจะเป็นลักษณะของขี้เลื่อยนะครับจะนำผสมกับกาวร้อนครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม